ชาติสุดท้ายพระผู้มีบารมีใหญ่หลวงพ่อสายทองเตชะธโมพระศักดิ์สิทธิ์ผู้มีบารมีใหญ่ที่หายากบำเพ็ญจบกิจแห่งเพศพรหมจรรย์ผู้งดงามด้วยธรรมบริสุทธิ์จากภายในจิตสู่ความงดงามภายนอกสร้างคุณประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ให้ชาวโลกโดยพันธการกิมทองโจเอาจะฆ่าก็ฆ่าจะเป็นอะไรก็เป็นเสียเถิดจะได้หมดกรรมสิ้นเวรไปเสียทีหลวงพ่อสายทองบอกสอนตนเองกับสิ่งที่ได้เผชิญตรงหน้ารับทราบสิ่งที่เดินหน้าเรียงรายเข้ามานั้นเป็นเหล่าเทวทูตอสูรจำนวนมากพากันเดินเข้ามาหาหลวงพ่อสายทองจนสามารถรับรู้ได้ถึงอาการสั่นสะเทือนของพื้นดินได้ทันทีขณะนี้มีหัวหน้าใหญ่ที่มีรูปร่างใหญ่โตมหึมาสูงเทียมต้นตาลรอยเท้าแบนยาวใหญ่โตมีขนาดใหญ่กว่ารอยเท้าช้าง 2. ลอยรวมกันนั่งเท้าแกว่งไกวไปมาเทวทูตสูงใหญ่พร้อมบริวารหมายมุ่งที่จะมาทำลายฆ่าผู้แปลกหน้าให้ย่อยยับด้วยโมหะที่ครอบงำจิตใจหลวงพ่อสายทองจึงกำหนดจิตบอกเทวทูตผู้มีกายสูงใหญ่จะฆ่าเราก็ฆ่าเสียเถิดเรามาอยู่นี่ก็เพื่อมาประพฤติปฏิบัติขัดเกลาจิตใจตนเองสิ่งที่ไม่ดีต่างๆที่เราเคยกระทำมาก่อนนั้นเราก็ไม่ได้ทำแล้วบัดนี้เรามีแต่จะสร้างกรรมดีถ้าเรากับท่านเคยมีกรรมต่อกันมาจะฆ่าก็ฆ่าเพื่อจะได้ชดใช้ให้จบสิ้นกันเทวพูตอสูรกายสูงใหญ่มองมายังหลวงพ่อสายทองด้วยในเย็นตาที่แดงกล่ำแต่ยังยืนนิ่งเฉยโดยไม่ได้ทำร้ายใดๆแก่ผู้มาเยือนเมื่อเห็นเทวทูตยังคงนิ่งเฉยหลวงพ่อสายทองจิตดำดิ่งสู่ความสงบเกิดทำขึ้นมาในจิตว่าการมาบวชครั้งนี้เราจะไม่หวนกลับไปทางโลกการบวชครั้งนี้ของเราจะบวชเป็นครั้งสุดท้ายจะไม่มีครั้งที่สองเทวทูตนั้นยืนนั่งดูหลวงพ่อสายทองจะทำสิ่งใดก็ไม่ทำยังคงนิ่งยืนเฉยอยู่อย่างนั้นจากนั้นไม่นานเทวสูตรตนนี้จึงได้หันหลังกลับไปจากนั้นเป็นเวลาสมควรหลวงพ่อสายทองจึงได้ลุกออกจากที่นั่งภาวนาแล้วเดินสำรวจยังบริเวณที่เทวอสูรมาปรากฏกายให้เห็นเมื่อคืนที่ล่วงมากสิ่งที่ปรากฏให้เห็นด้วยสองตาเปล่าในครั้งนี้คือมีรอยเท้าขนาดใหญ่เนี่ยกดทับลงพื้นดินจนสามารถมองเห็นร่องรอยได้ชัดจากนั้นจึงได้กลับเข้าไปจำวัดปรากฏว่ารุ่งเช้าอาการโรคฤทธิ์สีดวงที่กำเริบเลือดไหลซิบก็หยุดไหลหายไปเป็นอัศจรรย์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้หลวงพ่อสายทองรับทราบแต่ก็ไม่ได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ใครๆฟังใดๆต่อมาจึงได้มาพิจารณาถึงวิญญาณเทวทูตอสูรตนนี้ที่ต้องมาเสวยกรรมเป็นพูดอสูรเพราะเคยเป็นหมอผีมาก่อนเมื่อออกพรรษาหลวงพ่อสายทองได้ออกวิเวกธุดงค์ไปยังสถานที่ต่างๆเพื่อแสวงหาความสงบในสถานที่สปายะได้วิเวกมาพบภูเขาลูกหนึ่งที่ชาวบ้านเล่าลือกันว่าสถานที่แห่งนี้มีวิญญาณผีที่ดุร้ายมากอาศัยอยู่เดินทางขึ้นมาพบสถานที่เหมาะหลวงพ่อสายทองจึงได้จัดเตรียมสัมภาระออกเสร็จแล้วได้เพียรภาวนาซึ่งในแต่ละวันนั้นล้วนแต่ได้พบการแสดงฤทธิ์ที่ทำให้หวาดกลัวอยู่เสมอทุกค่ำคืนแต่แล้ววันนั้นสิ่งที่เป็นต้นเหตุที่ชาวบ้านเล่าลือว่ามีผีดุได้มาแสดงสิ่งต่างๆให้รู้เห็นเพื่อให้ผู้ที่มาอาศัยนั้นหวาดผวาเพื่อที่จะได้หลีกหนีออกไปจากสถานที่แห่งนี้วิญญาณแปลงกลายเป็นทั้งนกตัวใหญ่มาจับขยะกิ่งไม้ส่งเสียงชวนฟังแล้วดูหน้าขนพองสยองกล้าวสยองเข้าหัวใจแม้กระนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้ทำให้หลวงพ่อสายทองหวาดหวั่นไปได้แม้แต่น้อยจึงพิจารณาหาสาเหตุแห่งที่ของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมารบกวนการพิจารณาทางจิตครั้งนี้ทำให้หลวงพ่อสายทองได้รับทราบว่าเหตุที่เป็นเช่นนี้นั้นเป็นเพราะวิญญาณพระภูมิเจ้าที่ที่อาศัยอยู่ในที่แห่งนี้เกิดความห่วงสมบัติที่อยู่ใต้พื้นดินเกรงว่าผู้ที่มาบุกรุกจะเข้ามาเอาสมบัติที่ตนเฝ้าดูแลจึงต้องทำการกลั้นแกล้งให้ผู้ที่มาอาศัยหวาดผวาแล้วหนีไปแต่กลับไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นในที่สุดวิญญาณผีร้ายจึงเข้ามาปรากฏทางสมาธิแล้วสอบถามท่านเข้ามาในสถานที่แห่งนี้เพื่อหาสมบัติใช่ไหมเพื่อให้วิญญาณคลายวิตกกับการไปการมาของหลวงพ่อสายทองจึงแจ้งให้วิญญาณทราบว่าในโลกใบนี้นับตั้งแต่ที่เราบวชเข้ามานี้เราเองไม่ได้มาหาสมบัติแบบที่ทางโลกแสวงหากันถ้าหากเราจะเข้ามาหาสิ่งเหล่านั้นเราก็จะสึกออกไปเสียดีกว่าพลันที่สิ้นคำกล่าวแจ้งเจตจำนงในจิตแล้วปรากฏว่าเสียงนั้นที่เข้ามาสอบถามเรื่องราวต่างๆกับหลวงพ่อสายทองได้อันตรธานหายไปในค่ำคืนนั้น
วันต่อมาวิญญาณนั้นได้แสดงฤทธิทรงพลังอำนาจที่มีเสียงคล้ายรถบรรทุกวิ่งพุ่งเข้ามาชนหลวงพ่อสายทองปรากฏว่าสิ่งที่เข้ามาถึงตัวหลวงพ่อสายทองนั้นได้ปะทะเข้ากับสิ่งรอบกายสั่นสะเทือนเลือนลั่นไปทั่วปัตภีแต่กายหลวงพ่อสายทองนั้นยังคงนั่งนิ่งสงบไม่สะทกสะท้านกับสิ่งที่เข้ามากระทบตายก็ตายสิจะเป็นอะไรก็เป็นเราจะไปเสียดายอะไรกับชีวิตนี้หลวงพ่อสายทองบอกให้กำลังจิตตนเองวิญญาณผีดุนั้นได้แสดงฤทธิเล่นงานหลวงพ่อสายทองด้วยวิธีการสารพัดอย่างกลับไร้ผลเพราะพลังอำนาจแห่งธรรมคุ้มครองผู้ปฏิบัติธรรมเมื่อวิญญาณเห็นดังนั้นจึงได้ลดทิฏฐิมานะทราบถึงความเป็นพระที่ตั้งใจมาประพฤติปฏิบัติจริงยอมตายเพื่อรักษาธรรมที่แท้จริงเพราะก่อนหน้านั้นเคยเห็นแต่ผู้ครองเพศเช่นนี้ล้วนเข้ามาแต่แสวงหาสมบัติใต้แผ่นดินบริเวณนี้กันทั้งนั้นวิญญาณผีร้ายจึงลงจิตลงใจและเข้ามากราบขอขมาคารวะหลวงพ่อสายทองแล้วได้นมัสการกราบลาสักพักหลวงพ่อสายทองได้ยินเสียงดังอึกทึกครึกโครมเสียงโมโหรีดังนั่นลั่นขึ้นภายในภูเขาลูกนี้พร้อมส่งเสียงโห่ร้องชัยโยด้วยความดีใจพร้อมเปล่งเสียงสาธุการขึ้นให้ทราบพวกเรามีครูมีอาจารย์ขึ้นมาอีกองค์แล้วที่ให้พวกเราได้กราบไหว้ได้ที่จะมาแผ่เมตตาทำความร่มเย็นเกิดขึ้นแก่สถานที่แห่งนี้ให้แก่พวกเราหลวงพ่อสายทองได้อยู่พำนักอยู่ในสถานที่แห่งนี้การบำเพ็ญเป็นไปด้วยความราบรื่นด้วยอรรถธรรมแห่งสภาวะจิตที่สงบนิ่งมาโดยตลอดสำรวมระมัดระวังจิตไม่ให้ส่งออกนอกกายาแต่ทว่าความทุกข์เร่าร้อนในจิตนั้นหาได้สงบไปตามสถานที่เหล่านั้นไม่จิตใจยังกรุ่นทุกข์ร้อนอยู่ในจิตตลอดเวลาหลวงพ่อสายทองจึงได้ออกวิเวกธุดงค์ไปยังสถานที่ต่างๆเพื่อแสวงหาความสงบหาสถานที่สัปปายะหาครูบาอาจารย์ต่อไป